พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทยโดยสวทช.ตอนจุลินทรีย์ย่อยสลายสารพิษตกค้างทางการเกษตรการใช้สารเคมีทางการเกษตรอย่างแพร่หลายเป็นสาเหตุของการเกิดสารพิษตกค้างในผลิตผลทางการเกษตรและในสิ่งแวดล้อมนะครับนักวิจัยไทยจึงได้พัฒนาจุลินทรีย์ย่อยสลายสารพิษตกค้างทางการเกษตรเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่เกษตรกรและผู้บริโภคนะครับนักวิจัยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้พัฒนาจุลินทรีย์ย่อยสลายสารพิษตกค้างทางการเกษตรออร์แกโนฟอสเฟตออร์แกโนคลอรีนโดยเลือกใช้แบคทีเรียกลุ่มแบซิลัสผสมกับน้ำเปล่าในอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วฉีดพ่นให้ทั่วพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนเช่นในนาข้าวสวนผักและสวนผลไม้จุลินทรีย์ย่อยสลายสารเคมีทางการเกษตรกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตที่อยู่ในยาฆ่าหญ้าและสารกลุ่มออร์แกโนคลอรีนที่พบในยาฆ่าแมลงและสารกำจัดวัชพืชได้อย่างรวดเร็วสามารถลดสารเคมีปนเปื้อนได้ภายใน15วันหลังการฉีดพ่นปริมาณสารตกค้างลดลง 97% ต่อพื้นที่จึงเหมาะกับพื้นที่ที่ต้องการเปลี่ยนระบบมาเป็นเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์โดยขณะนี้นักวิจัยอยู่ระหว่างทดสอบการขยายเชื้อจุลินทรีย์ให้ได้ปริมาณมากเพื่อขยายผลต่อไปสนับสนุนงานวิจัยโดยสวทช.ภาคเหนือพัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่02 564 8000